สวัสดีครับทุกคนใน EP ที่ 5 นี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูการใช้งานเซ็นเซอร์ DST22 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์สำหรับวัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศกันนะครับสำหรับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ DST22 จะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้สามารถวัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่-40 จนถึง 80 องศาเซลเซียสมีความแม่นยำในการวัด-0.5 องศาเซลเซียสสามารถวัดความชื้นบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ตั้งแต่0จนถึง 100%สามารถทำงานได้กับ 3.3 โวลต์ถึง 6 โวลต์นะครับแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อแบบดิจิตอลนะครับมีความแม่นยำในการวัด-2 ถึง 5%ต่อไปมาดูการต่อวงจรและการเขียนโปรแกรมกันนะครับสำหรับขา DST22 นี้ก็จะมีอยู่3ขาดังต่อไปนี้ขาที่1ก็คือขากราวนะครับก็ให้ต่อลงกราวของ ESP32 ขาถัดมาก็เป็นขาไฟเลี้ยงนะครับจะเขียนว่าบวกตรงนี้นะครับก็ให้ต่อเข้ากับ 3.3 โวลต์ขานี้และขากลางนะครับก็จะเป็นขาสัญญาณนะครับในที่นี้เราจะต่อเข้ากับขา DC ก็คือขา GPIO4 ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมก็จะมีดังต่อไปนี้ขั้นตอนแรกก็ต้องทำการ import นะครับ library เข้ามาในที่นี้ก็คือให้ทำการ import DST เข้ามาหลังจากนั้นก็ทำการกำหนดขาพินโดยให้สร้างชื่อตัวแปรที่ชื่อว่า sensor-dst นะครับก็จะใช้คำสั่ง dst.dst22 จะเห็นว่าด้านหลังนี้จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำการกำหนดขาพินในที่นี้ก็คือขาที่4นั่นเองหลังจากนั้นนะครับก็ทำการวัดค่าจากเซนเซอร์มาเก็บไว้ในตัวแปรของเซนเซอร์ DST นะครับก็จะใช้คำสั่ง sensor-dst.measure หลังจากนั้นเมื่อวัดค่าได้แล้วนะครับก็ให้ทำการอ่านค่าจากเซนเซอร์ซึ่งในที่นี้เราก็จะสร้างตัวแปรไว้2ตัวนะครับก็คือตัวแปร temp นะครับเพื่ออ่านค่าของอุณหภูมินะครับก็จะใช้คำสั่ง sensor-dst.temperature นะครับอย่าลืมนะครับว่ามีวงเล็บเปิดปิดด้วยส่วนตัวแปรที่2ก็คือตั้งชื่อว่า humid นะครับก็ทำการอ่านค่าความชื้นเข้ามาก็คือใช้คำสั่ง sensor-dst.humidity และขั้นตอนสุดท้ายก็ทำการแสดงผลต่อไปก็มาดูการต่อวงจรและการเขียนโปรแกรมใน Workbee กันนะครับก็ให้คลิกที่ My Project คลิกที่ New Project เลื่อนลงมาหาบอร์ด ESP32 เลื่อนลงมาหา MicroPython ก่อนอื่นนะครับเราก็ให้เปลี่ยนนะครับชนิดของบอร์ดให้เป็นเวอร์ชันที่1ก็ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น v1 นะครับหลังจากนั้นก็คลิกที่ main.py ให้ลบข้อความตรงนี้ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองต่อวงจรกันก่อนนะครับก็ให้คลิกที่บวกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกนะครับ DST22 ตัวนี้ทีนี้จะสังเกตว่านะครับตัว DST22 ในโปรแกรมนะครับก็จะมี4ขาไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็ต่อตามที่เราเข้าใจก็คือจะใช้แค่3ขานะครับโดยขาแรกที่เราจะต่อนะครับก็คือขากราวนะครับก็คือขานี้ก็ให้ต่อลงกราวแบบนี้ขาที่2เป็น VCC นะครับก็ให้ต่อเข้ากับ 3.3 โวลต์แล้วก็เป็นขาdata ก็คือขานี้นะครับจะเขียนว่า SDA ก็ให้ต่อเข้ากับขา D4 ตรงนี้นะครับส่วนอีกขาที่เหลือนะครับตรงนี้ก็คือเขียนว่า NC ก็คือ no connect ก็คือเราไม่ได้ใช้ขานี้นะครับเมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วเราก็มาดูการเขียนโปรแกรมกันนะครับในบรรทัดแรกนะครับเราก็จะทำการ import pin เข้ามาก่อนนะครับก็ใช้คำสั่ง from machine import pin บรรทัดถัดมาก็คือ import DST นะครับสำหรับติดต่อกับตัว DST22 นอกจากนั้นเราก็จะต้องทำการ import time นะครับเอาไว้สำหรับหน่วงเวลานะครับในสเต็ปแรกนะครับเราก็จะต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า sensor
ขีด dst จริงๆเราใช้คำสร้างตัวแปรชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเราก็จะใช้คำสั่ง dst แล้วก็ dst ตัวใหญ่นะครับ dst 22นะครับหลังจากนั้นก็ทำการกำหนดขาพินในที่นี้เราต่อขาพินที่4นะครับแล้วก็พิมพ์พินวงเล็บ4แบบนี้จากนั้นนะครับเราก็จะเขียนคำสั่งใน while loop ก็คือ while true หลังจากนั้นก็ enter นะครับทีนี้ในการทำงานของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องหน่วงเวลาไว้อย่างน้อย 2 วินาทีนะครับเราก็จะใช้คำสั่ง time.sleep เอาไว้ 2 วินาทีก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ทำการวัดนะครับค่าของเซ็นเซอร์มาก่อนนะครับก็จะใช้คำสั่ง sensor ขีด dst นะครับแล้วก็ dot measure แบบนี้ครับวงเล็บเปิดปิดนะครับเมื่ออ่านค่ามาได้แล้วนะครับก็ให้ทำการโทษทีนะครับเมื่อวัดค่ามาได้แล้วก็ให้ทำการอ่านค่ามาเก็บไว้ในตัวแปร2ตัวก็คือชื่อว่าตัวแปร temp นะครับให้เท่ากับ sensor นะครับแล้วก็ dot temperature แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับอีก1ตัวแปรก็คือ humid นะครับ humi เท่ากับ sensor นะครับถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถกดแท็บตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นใส่ดอทนะครับก็เป็น humidity นะครับ dt แบบนี้วงเล็บเปิดปิดเมื่อได้แล้วนะครับเราก็ลอง print ดูนะครับใช้คำสั่ง print นะครับใน Python จะมีคำสั่ง print นะครับแล้วก็ใส่ชื่อตัวแปรนะครับ temp humid แบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บก็ลองกด run ดูได้เลยครับมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองรันดูอีกครั้งนะครับเมื่อเราลองรันดูก็จะพบว่าโปรแกรมไม่มีการ error แต่ก็ไม่มีการแสดงอุณหภูมิหรือว่าความชื้นออกมานะครับให้เราปิดไปก่อนสาเหตุเกิดจากเนื่องจากว่าตัว ESP32 นี้เป็นรุ่นเก่านะครับเราจะต้องทำการแก้ในไฟล์ diagram.json ดังนี้นะครับให้คลิกที่ไฟล์แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับให้มาดูตรงหัวข้อ connection นะครับเปลี่ยนจาก tx เฉยๆนะครับให้เติมเลข0เข้าไปส่วน rx ก็เช่นเดียวกันครับให้เติมเลข0เข้าไปแล้วก็คลิกที่ไฟล์ main.py จากนั้นก็ลองกด run อีกครั้งตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับมันมีตัวนี้นะครับหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีอุณหภูมินะครับค่อยๆแสดงอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นออกมานะครับทีนี้ถ้าเราคลิกนะครับที่ตัวเซ็นเซอร์แล้วลองเปลี่ยนอุณหภูมินะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนความชื้นนะครับค่าที่แสดงออกมาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับต่อไปมาลองเขียนโปรแกรมโดยให้แสดงคำว่า temp แล้วก็ humid ด้วยนะครับเดี๋ยวขอคอมเมนต์บรรทัดนี้ไว้ก่อนเราจะใช้วิธีดังต่อไปนี้นะครับสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับชื่อว่าdisplay แล้วกันนะครับ display เท่ากับนะครับให้ใส่เครื่องหมายฟันหนูนะครับ1ครั้งนะครับแต่ว่ามันจะโผล่ขึ้นมา2ตัวนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า dot format นะครับจากนั้นก็ให้ใส่ตัวแปรนะครับที่ชื่อว่า temp คอมมานะครับ humid แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ให้ใส่เครื่องหมายปีกกาแบบนี้นะครับความหมายของคำสั่งนี้นะครับก็คือเราจะใช้การ format นะครับโดยให้ตัวแปร temp ตรงนี้นะครับเอามาไว้ที่นะครับตรงปีกกาแรกนะครับแล้วก็humid นะครับเอามาไว้ตรงปีกกาที่2นี้นะครับแล้วเราก็ทำการ print นะครับ display นะครับ
แล้วก็ลองรันดูนะครับเดี๋ยวรอกันสักนิดนะครับทีนี้เราก็เห็นว่าอุณหภูมิและความชื้นเนี่ยมันจะติดกันเลยนะครับเราจะแยกออกจากกันได้อย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับจากตรงนี้นะครับก็คือว่านะครับเราเอาตัวแปรเทมมาไว้ตรงเครื่องหมายปีกานี้นะครับแล้วอยากให้มีช่องว่างเราก็ใส่ช่องว่างตรงนี้นะครับอยากให้มันห่างมากๆก็เราก็ใส่ไปเยอะๆแบบนี้แล้วลองรันดูใหม่ครับก็จะเห็นว่ามันมีช่องว่างโผล่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราอยากให้นะครับมีข้อความนะครับว่าเทมนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขของอุณหภูมินะครับเราก็สามารถพิมพ์เทมนะครับแล้วก็ใส่ประมาณนี้ได้นะครับแล้วส่วนตรงนี้นะครับเราอาจจะใส่คอมมาขั้นนะครับตรงนี้ก็พิมพ์ว่าฮิวมินะครับแล้วก็ใส่โคลอนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำว่าเทมแล้วก็ตามด้วยนะครับตัวเลขของอุณหภูมิคำว่าฮิมินะครับแล้วตามด้วยนะครับค่าความชื้นนั่นเองเดี๋ยวลองรันดูครับทีนี้ก็จะแสดงนะครับเทมนะครับคำว่าเทมพร้อมกับอุณหภูมิขึ้นมานะครับส่วนนี้ก็เป็นฮิวมินะครับพร้อมกับค่าความชื้นโผล่ขึ้นมาตรงนี้ทีนี้ถ้าเราอยากใส่หน่วยเพิ่มก็ใส่ด้านหลังตรงนี้นะครับอย่างเช่นเราบอกว่าในหน่วยเซลเซียสนะครับส่วนความชื้นก็มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ทำแบบนี้ครับเราก็ลองรันกันดูเลยตรงนี้เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับตรงนี้ทีนี้ก็จะมีอะไรครับข้อความเทมนะครับแล้วก็ตัวเลขที่เป็นอุณหภูมิแล้วก็เป็นหน่วย C เซลเซียสนะครับมีฮิวมิแล้วก็ค่าความชื้นนะครับในหน่วยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับการใช้งานของตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศนะครับ EP นี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเจอกันใน EP ถัดไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ